หัวเฮียอร่อยที่สุดเควิจินะวันนี้ผมจะมากินปลาหมึกนะฮะปลาหมึกนะฮะมีน้องด้วยนะฮะสวัสดีครับกล้องอยู่ครับอันนี้ผมจะมากินนะฮะผมจะทำ ESMR นะครับผมอันนี้ผมจะทำESMR นะฮะผมให้น้องจับกล้องนะฮะเดี๋ยวเรามาดูนะฮะเราจะมาบ้องด้วยนะโอเคแล้วนะฮะเราจะมาหั่นนะฮะเอาตัวใหญ่ๆนะฮะแล้วผมจะป้อนน้องนะฮะป้อนด้วยนะฮะชิ้นใหญ่ๆเหรอเล็กๆนี่ใหญ่ปะนะใหญ่ๆเหรอให้ติ๊กคำนะโอ้ใหญ่เกินนะเกินบางทีมีไข่ด้วยนะครับน้องมีไข่ด้วยนะฮะพอไปตลาดเมื่อกี้เองนะฮะเรามาจิ้มครับเรามาจิ้มก่อนนะฮะซีฟู้ดสุดเด่นของทีวีเคบีจีทำเองนะฮะทำเองกินเองนะฮะลองนะฮะดูฮะมาที่ปากกูดิได้จากแกอร่อยคุณครับจะกินด้วยนะครับกินนะฮะน่าจะกินด้วยนะฮะโหอร่อยไหมอร่อยเอามาละยอมครับนี่นะฮะโอ้โหไม่เห็นหน้าเลยนะฮะเห็นว่าเห็นแล้วนะฮะซีฟู้ดตักนะครับให้น้องตักนะฮะผมจะกินนะฮะนะหมึกนะฮะนี่หมึกสดๆเลยนะฮะเด้งอยู่นะฮะหมึกนะฮะผมจิ้มนะฮะจิ้มซีฟู้ดนะฮะน้ำจิ้มซีฟู้ดนะฮะดูนะฮะดูครับนะผมจิ้มแล้วนะครับเดี๋ยวตาอร่อยครับมันไม่โม้ครับอร่อยมากเลยผมไม่ใช่ร้อนนะครับอร่อยจริงนะฮะน้ำจิ้มอร่อยนะเหมือนก็หวานนุ่มด้วยนะฮะนุ่มงัวนะครับนิดน้องผมขยันนะครับเราไม่ต้องตัดดิหัวเฮียอร่อยที่สุดไข่ไม่เอาไข่หอปลาหมึกนะฮะหัวนะฮะส่วนหัวนะฮะอร่อยนะฮะมันชอบบอกนะฮะด้วยไก่นะฮะส่วนไข่นะฮะไข่ของปลาหมึกนะฮะขาวจ้วบเลยนุ่มด้วยนะฮะโอ้โหลื่นนะฮะลื่นมันลื่นวะมันนุ่มวะไก่มันเด้งนะเด้งนะผมจะป้องน้องนะฮะเอาเร็วดิยุ่นนี่อ่ะตับโบไม่เดินนี่กูป้องเลยอ่ะแล้วก็ป้อนนะฮะจิ้มนะฮะต้องดินะฮะปาดดินะฮะโอ้โหอร่อยมากครับอร่อยน้องดูหันนะฮะน้องหันผมกินต่อนะน้องครับถ้าน้องจะให้ทำคลิปแบบ ESMR ชิมนะฮะกินนะฮะน้องคอมเมนต์ด้านล่างนะฮะจะให้กินอะไรนะฮะกินปลาหมึกใหญ่อีกตัวนี้นะฮะน้องคอมเมนต์ไม่ต้องหั่นนี่หนึ่งไม่ต้องหั่นเดี๋ยวกูจะกินสดๆอย่างนี้เลยต้องหั่นแล้วมาออกทำไมออกเลยหัวเอาน้ำกินด้วยแซ่บน้องจิ้มนะฮะอร่อยมากอร่ออยจริงนะเดี๋ยวเพื่อนจะลองกินชันะตัวคำนี้นะฮะ1 ตัวเลยนะฮะดูว่าใหญ่ว่ามือผมอยู่นะฮะดูว่าใหญ่มากเลยนะฮะดูว่าใหญ่มากเลยไม่มากที่ผมจะกินนะจิ้มเลยนะฮะนี่อร่อยมาก
นั่นน่ะนี่โอ้หัวใหญ่นะครับหัวใหญ่ หัวไม่ต้องตัดดิลูหัวไม่ต้องตัดกูบอกแล้ว cái này thì bắt đêm lục tak apa tak tok lên ni hari hari tok lên ni lah Sah. kita kira cả bạn đi đây ดูน้องฮะไหนกล้องดิ ơi ดูน้องกินนะฮะหัวใหญ่มากเลย โอ้โหอร่อยไหมครับน้องซีฟู้ดแบบบ้านๆนะฮะทำน้ำจิ้มซีฟู้ดแบบบ้านๆนะฮะ con tròn นะครับถ้าเราจะให้ทำแข่งกินปลาหมึกกับน้องนะฮะน้องกดไลค์เดี๋ยวจะเอาไปใส่ปั้นหรอได้ดูดิแม่ chịt khap เฮ้ยยายของผมนะฮะยายของผมนะฮะจะกินด้วยนะฮะยายหิวนะฮะยายหิวยายหิวนะฮะ140นะฮะ1โลนะฮะรู้สึก1โลนะฮะอร่อยมากเลยจริงๆฮะไม่โม้นะฮะđã đỏ xén đỏ bò bò đi nhưng mà xén đi ra chim ịn ha xẹp lên mà đi đục con đũa đi đó đã chia ra đó ha rồi rồiจริง กินวัวครับ กินหัวนะครับดุมโอ้ยพี่น้องกินหัวนะครับมาเซง อร่อยมากเลยนะครับ ถ้ากินกับข้าวมาอร่อยกว่านี้นะถ้ากินกับข้าวนะ ข้าว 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 อันนี้ให้กูหน่อยน้ น้ำมันมือสัก ำอันนี้กูหน่อย เอาเอง ดูเยี่ยมเร็วดิน้องเร็วดิครับเร็วดิครับน้องโคน้องนะครับตัวใหญ่นะครับตัวใหญ่นะฮะrồi chín má dệt à dệt rồi vi gấp đôi luôn gấp đôi luôn đây à rồi má tuyệt lắm rồi ngon hộ luôn น้ำจิ้มด้วยนะครับ สดชื่นแล้วจิ้มอีกนะฮะเหมือนจริง อร่อยไม่จริง มาอร่อยว่ะค่ะอร่อยมากเลยโคตรนะคำนะฮะดูปากฮะเยี่ยม
บมากเลยอาหารนี้น่าจะพานะฮะพานะฮะผมให้พานะฮะผมขอโทษด้วยนะฮะถ้าน้องๆดูนะฮะถ้าน้องๆยังไม่กินข้าวหิวนะผมขอโทษนะฮะขออภัยนะฮะผมหิวมากเลยนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแล้วเข้ามาใหม่ด้วยค่ะแค่ นี่มีเยอะอีกนะฮะดูนะฮะไข่นะฮะอะไรละ เหลือนะฮะไม่เอาแล้วนะฮะผมก็จบเพียงแค่นี้นะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์กดกระดิ่งหรือขึ้นมาครั้งด้วยครับ